นะคะแล้วก็ใส่เลยค่ะนี่ปีกบนนะคะนี่นะคะเศษเนื้อไก่แอลก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะไฟปานกลางไม่ถึงกับอ่อนนะคะไฟปานกลางนะคะทุกคนวันนี้ขออภัยด้วยนะคะก็อยากให้เพื่อนๆมากินอีกแล้วค่ะกินไก่ด้วยกันเนาะไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวจะส่วนผสมอะไรต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะใต้คลิปนะคะขาไก่ขาเล็กๆเนี่ยนะคะนี่ค่ะโอเคค่ะสุกแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะมาแซ่บด้วยกันจ้าอร่อยแน่นอนเลยค่ะกรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคนนี่ทั้งเศษไก่ทั้งน่องไก่นะคะทุกคนเดี๋ยวเวียนหัวนะคะไม่ได้ขาตั้งกล้องมานี่นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะทอดไก่กรอบจะให้ลูกๆทานนะคะให้เด็กๆทานนะคะวันนี้ก็โอเคจ้ามาทานด้วยกันค่ะทุกคนนี่นะคะโอเคนะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอลด้วยนะคะวันนี้พามากินเฉยๆจ้าสวัสดีค่ะ